เก็บวันลาไว้ถึงเวลาก็ไปวัดมันคือการลงทุนให้กับตัวเองพรรคพวกกันเขาถึงวันหยุดนั้นเขาก็ไปเที่ยวกันนัดกันไปเที่ยวที่โน้นที่นี้สุดท้ายผ่านวันผ่านเวลามาเราเปลี่ยนแปลงตัวเองขณะที่พวกที่เขาอยู่กับโลกเขาก็เป็นตาแก่ยายแก่อยู่กับโลกชีวิตมันว่างเปล่าเกินไปมันไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวแต่คนส่วนใหญ่เขาก็เป็นอย่างนั้นอินทรีย์เขายังไม่แก่กล้ายังติดอยู่ในโลกคิดว่าโลกจะให้ความสุขกับตัวเองมันสุขชั่วคราวความสุขในโลกความสุขที่เจือปนด้วยความทุกข์เสมอสบายใจประเดี๋ยวนั้นก็ไม่สบายใจมีสิ่งโน้นสิ่งนี้เราคิดว่าจะให้ความสุขมีแฟนมีลูกอะไรเงี้ยอยากมีความสุขบางคนก็อยากมีบ้านใหญ่ๆมีความสุขบ้านใหญ่มันก็ใหญ่แต่บ้านคนอยู่ในบ้านไม่ค่อยจะมีสังคมมันเปลี่ยนไปหมดแล้วเด็กไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่พออยู่ไปนานๆพอแก่ลงมานะมันก็ว่างเปล่าไปหมดนะสิ่งที่เคยเห็นความสำคัญนะมันก็หมดความสำคัญไปมันไม่เหมือนธรรมะนะเราอยู่กับธรรมะภาวนาของเราทุกวันผ่านวันผ่านคืนไปหลายๆปีความเปลี่ยนแปลงในตัวเองมันเห็นได้เรื่องบางเรื่องถ้าสมัยก่อนถ้ามากระทบเราแล้วเราจะเดือดร้อนมากพอเราภาวนามาเยอะๆนะเราเห็นว่าอะไรๆก็ธรรมดากระทั่งเราจะตายมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเวลาจะตายอย่างนึกนะว่าโอ้ในชีวิตเราสร้างคุณงามความดีมาเยอะแล้วได้ใช้ชีวิตมีประโยชน์เต็มที่แล้วถึงคราวจะตายอะไรเงี้ยมันไม่เสียดายไม่อะไรอาวรณ์กับชีวิตได้ใช้ประโยชน์คุ้มค่าแล้วในขณะที่คนส่วนใหญ่นะพอรู้ตัวว่าจะตายนะมันจะเริ่มคร่ำครวญถ้ารู้ว่าจะต้องตายอย่างนี้นะก็ยังมีสิ่งที่อยากทำอีกตั้งเยอะตั้งแยะยังไม่เคยบอกกับแม่อะไรว่ารักแม่อะไรเงี้ยไม่เคยบอกสักคำจะตวนเชิญจะตายพูดไม่ออกแล้วอยากจะบอกแล้วก็มีแต่เรื่องคิดแล้วเสียใจส่วนใหญ่งั้นเราเลือกทางชีวิตของเราถูกแล้วมีเวลาก็เข้าวัดภาวนามาวัดเพื่อมาเรียนวิธีปฏิบัติได้วิธีปฏิบัติแล้วก็เอาไปปฏิบัติในชีวิตจริงๆของเรานั่นแหละไม่ใช่ปฏิบัติตอนอยู่วัดออกจากวัดแล้วก็หลงโลกเหมือนคนอื่นๆเขามันก็ไม่ได้อะไรเหมือนคนอื่นนั่นแหละหลวงพ่อไปเรียนกับหลวงปู่ดุลท่านสอนให้ดูจิตตัวเองหลวงพ่อก็ดูทุกวันดูไม่เลิกเลยเวลาจะขี้เกียจก็จะเหมือนหลวงปู่ดูลนะมามองเหมือนท่านมองหน้าเราอยู่ไม่กล้าขี้เกียจเวลาจะคิดชั่วเหมือนท่านมองเราอยู่เวลาจะพูดชั่วจะทำชั่วเหมือนครูบาอาจารย์อยู่กับเราไม่กล้าทำอยากขี้เกียจภาวนาบางวันมันเหนื่อยอยู่กับโลกทำงานหนักบางวันเหนื่อยคืนนี้ขอนอนเลยไม่ภาวนา
ลงไปนอนแล้วก็ต้องดีดตัวขึ้นมาภาวนาเหมือนครูบาอาจารย์มองเราอยู่ท่านคงไม่ได้มานั่งมองเราหรอกแต่ใจเราที่มันผูกพันอยู่กับครูบาอาจารย์มันแสดงให้เราดูเองว่าลูกศิษย์มีครูนะมันเป็นยังไงไม่ใช่ลูกศิษย์ไม่มีครูลูกศิษย์มีครูนะถึงรับหลังครูนะก็เหมือนครูอยู่กับเราใจมันคิดถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คิดถึงครูบาอาจารย์มันไม่กล้าขี้เกียจไม่กล้าทำชั่วมันละอายแก่ใจตัวเองเราได้ครูบาอาจารย์ที่บริสุทธิ์หมดจดแต่เราสกปรกเหลือเกินเมื่อไหร่เราจะสะอาดอย่างท่านบ้างใจมันจะมีความดิ้นรนขวนขวายอยู่บ้านก็เหมือนอยู่วัดนั่นแหละคือวัดใจของตัวเองตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นนอนมันก็วัดใจตัวเองไปแล้วใจเราวันนี้มีกิเลสอะไรบ้างล่ะอย่างตื่นเช้ามาวันนี้วันทำงานขี้เกียจไปทำงานมองเห็นความขี้เกียจเลยมองเห็นความขี้เกียจหัดใหม่ๆนะดูมันก็ไม่หายนะตอนหัดแรกๆดูไม่หายก็ต้องอดทนถึงเวลาต้องลุกไปทำงานแล้วก็ลุกขึ้นมาไปเข้าห้องน้ำอะไรไม่นอนบิดไปบิดมาเสียเวลาก็อดทนเอาวัดใจตัวเองไปเรื่อยๆนะแล้วก็ตรวจสอบไปเรื่อยๆเป็นระยะ3 เดือนที่ผ่านมาเนี้ยเรามีคุณภาพของจิตใจเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนอย่าวัดรายวันนะวัดรายวันไม่ได้เพราะแต่ละวันเนี้ยเดี๋ยวก็เจริญเดี๋ยวก็เสื่อมเราดูภาพรวมของจิตใจเราศึกษา3 เดือนแบบสภาพัฒน์เนี่ยประเมินผล3 เดือนเราจะเห็นเลย3 เดือนนี้เราถือศีลได้ดีขึ้นไหมสมาธิเราดีขึ้นไหมจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้นไหมหรือหลงทั้งวันหลงทั้งคืนหลงโลกมองเห็นความจริงของชีวิตมากขึ้นไหมเจริญปัญญาได้ไหมเนี่ยเราจะวัดใจตัวเองหลวงพ่อนะสามารถวัดถึงระดับที่ว่ากิเลสนั้นนะเราล้างเด็ดขาดได้กี่ส่วนยังเหลืออยู่กี่ส่วนในส่วนที่เหลืออยู่นะเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์วัดตัวเองตอนนี้วัดได้20%แล้วก็ดีใจผ่านไปอีก3 เดือนได้22%อะไรอย่างเงี้ยวัดไปเรื่อยๆไม่ได้ทำเพราะโลภนะแต่เป็นการประเมินผลตัวเองถ้าภาวนาแล้วกิเลสไม่สะเทือนเลยเนี่ยต้องมีอะไรผิดนะคือการประเมินผลตัวเองไม่ได้ทำเพราะโลภเหลืออีกเท่านี้จะบรรลุเป็นพระอนาคาเป็นโน้นเป็นนี่อะไรเงี้ยไม่ได้คิดอย่างนั้นเราวัดใจของเราวัดกิเลสของเราเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำไมมันเหมือนไม่มีกิเลสเลยใจมันสงบมันว่างสว่างมีแต่ความสุขอยู่ได้เป็นปีเนี่ยวัดใจตัวเองวัดกระทั่งเห็นว่ากิเลสมันหายไปไหนกิเลสยังเหลือ 50% นะมันหายไปไหนอะไรเงี้ยเราต้องมีอะไรผิดต้องภาวนาผิดพยายามดูตัวเองมันผิดตรงไหนการดูตัวเองว่าผิดตรงไหนเนี่ยนะหลวงพ่อแนะนำนะหลวงพ่อผ่านมาด้วยตัวเองเลยเวลาที่ดูที่ดีที่สุดนะคือเวลาที่ตื่นนอนแล้วเราวัดกิเลสกันตรงที่เพิ่งตื่นนะถ้าหากเราภาวนาแล้วมันไปติดอะไรว่างๆไปติดอะไรนิ่งๆไม่มีการพัฒนานะเราก็คิดว่าเราภาวนาอยู่ทุกวันทำไมไม่พัฒนาให้ดูตอนตื่นนอนตอนตื่นนอนเนี่ยพอจิตขึ้นจากภวังค์เราจะเห็นเลยว่ามันเริ่มคิดว่าวันนี้เราจะภาวนายังไงดีพอคิดถึงการภาวนาเท่านั้นนะจิตมันจะเคลื่อนเข้า
เข้าไปในช่องทางที่มันเคยชินอย่างตอนที่หลวงพ่อภาวนาผิดบางทีนะจิตมันเรานึกว่าถูกสังเกตตอนตื่นนอนโอ้จิตมันเคลื่อนไปสร้างภพที่ละเอียดอยู่ข้างในสร้างภพว่างๆอยู่ข้างในเนี่ยพอเรารู้ว่ามันไหลเข้าช่องนี้ต่อไปพอมันจะไหลเข้าช่องนี้อีกสติเกิดเลยสติเกิดอัตโนมัติเพราะสติเกิดจากจิตจำสภาวะได้แม่นนี่เราเห็นสภาวะแล้วพอตื่นนอนปุ๊บคิดถึงการภาวนานะมันจะเริ่มไหลเข้าไปตามความเคยชินจะเริ่มไปปรุงแต่งจิตให้ว่างๆสว่างให้นิ่งให้ดีเนี่ยเราถูกกิเลสหลอกแล้วเราไม่เห็นเราดูเอาสังเกตเอาทำไมมันไม่พัฒนาเลยมันดีตลอดนะแทนที่จะไม่เที่ยงนะมันก็เที่ยงแทนที่จะทุกข์มันเห็นแต่สุขแทนที่จะบังคับไม่ได้มันเหมือนถ้าบังคับได้ทุกวันอยู่อย่างเงี้ยมันโดยว่างอยู่ข้างในมันไปแต่งขึ้นมามันเหมือนพวกเราเวลาคิดถึงการปฏิบัติอะพอหลวงพ่อบอกอ้าวลงมือปฏิบัติซิเราจะรีบแต่งทันทีเลยนะเริ่มขยับแต่งร่างกายให้ดูดีแล้วก็แต่งจิตให้นิ่งๆขรึมๆอะไรอย่างนี้นะเดิมเราคิดว่าตรงนี้ดีตรงนี้ไม่ได้ปรุงแต่งแต่เราสังเกตตอนตื่นนอนนะพอคิดถึงการปฏิบัติปุ๊บจิตมันรีบยกตัวขึ้นมาเลยมันจะรีบทำขรึมพอรู้ทันตัวนี้เราก็ผ่านอุปสรรคกับดักตัวนี้ไปได้หลวงพ่อใช้โยนิโสมนสิการเนี่ยใช้การสังเกตอย่างแยบคายอย่างภาวนาเราวัดใจของเราไปเรื่อยเลยแต่ทั้งใจดีตลอดเนี่ยนะยังต้องมีอะไรผิดหน่อยส่วนวัดใจว่ามีโลภโกรธหลงอะไรนี่เป็นเรื่องธรรมดาหัดใหม่ๆก็วัดได้แล้วในตรงที่ดีๆแล้ววัดว่ามันไม่ปกติมันไม่ปกติมันผิดปกติมันดีเกินไปดีเกินชั้นเกินภูมิก็สังเกตว่ามันผิดตรงไหนสังเกตอยู่เป็นวันๆมองไม่เห็นนะไปสังเกตตอนตื่นนอนตอนที่ตื่นนอนทำไมสังเกตง่ายเพราะตอนตื่นนอนใหม่ๆเนี่ยจิตมันยังไม่มีมารยาของนักปฏิบัติยังไม่ได้มารยาว่าเราเป็นนักปฏิบัติเพราะฉะนั้นจิตมันจะเป็นธรรมชาติเป็นปกติตื่นนอนขึ้นจากภวังค์มาเนี่ยจิตจะเป็นธรรมชาติของเราเองแต่พอเราคิดถึงว่าเราจะเป็นนักปฏิบัติเราจะปฏิบัติจิตมันจะสร้างภพของนักปฏิบัติมันจะขาดไหลเข้าไปปรุงแต่งอะไรบางอย่างขึ้นมาให้ดูดีจะพูดจาก็ดูดีนุ่มนวลนะพูดช้าๆจะเคลื่อนไหวก็ให้ดูดีให้ดูเคลื่อนไหวมีสติก็เคลื่อนไหวช้าๆไม่ได้เรื่องหรอกนะจะเคลื่อนไหวเร็วๆก็มีสติได้นะถ้าสติมันจะมีเนี่ยดูที่ง่ายที่สุดนะดูตอนตื่นนอนพอคิดถึงว่าเราจะปฏิบัติปุ๊บมันจะสร้างภพของนักปฏิบัติเลยสังเกตไปวันเดียวดูไม่ออกก็ดูทุกวันเดี๋ยวก็ดูออกโอ้มันมาสร้างอย่างนี้เองพอสร้างอย่างนี้รู้ทันนะมันหลอกเราไม่ได้พอมันหลอกเราไม่ได้แล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนวิธีหลอกใหม่กิเลสเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยหลอกแบบนี้ไม่ได้ก็ไปหลอกอย่างอื่นบางทีมันก็บิ้วเรานะกระตุ้นเราบางทีคล้ายๆมารจัดสรรนะเราจะสู้กับราคะนะวันนั้นนะที่ตั้งใจจะสู้กับราคะเป็นพิเศษนะใจทำผิดแล้วนะคิดจะสู้กับราคะเป็นพิเศษวันนี้จริงๆกิเลสอะไรเกิดเมื่อรู้เอานั้นนะไม่ใช่จงใจจะไปดูตัวนั้นตัวนี้พอตั้งใจวันนี้จะสู้ราคะเป็นพิเศษนั้นตั้งแต่ออกจากบ้านนี่นะเจอแต่ผู้หญิงสวยๆทั้งนั้นเลยนะหันไปทางไหนก็เจอแต่คนสวยๆนะน่าดูทั้งนั้นเลยนะไปถึงที่ทำงานอยู่ในทำเนียบรัฐบาลนะดอกไม้ก็สวยทั้งนั้นเลยนะผู้คนก็ดูเบิกบานสดใสนะกิเลสนี่แหมมันสุดยอดจริงนะ
ในที่สุดจิตเราก็แพ้ราคะนะเพลิดเพลินโอ้นั่นก็สวยนี่ก็ดีอยากดูอยากรู้อยากเห็นเพลิดเพลินลืมดูกายดูใจนี่เห็นไหมมารยาของกิเลสนะไม่ใช่เล่นๆนะกว่าจะสู้ได้นะต้องอดทนต้องสังเกตทำไมหลวงพ่อสอนธรรมะนะหลวงพ่อสอนได้ผงผางไม่กลัวใครเลยเพราะหลวงพ่อทำผิดมาเยอะมากเลยอะไรที่ผิดเนี่ยนะทำมาได้เยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นเวลาพวกเราทำกรรมฐานเนี่ยหลวงพ่อบอกได้เต็มปากเลยอย่างนี้ผิดไม่ใช่จำมาไม่ได้อ่านหนังสือมาแต่เคยทำมาแล้วอะไรกรรมฐานที่หลวงพ่อไม่เคยทำนะสิ่งที่ผิดที่ไม่เคยผิดเนี่ยแทบไม่มีเลยไม่เคยผิดอย่างฆ่าคนอะไรเงี้ยไม่เคยผิดนะแต่เกลียดคนเนี้ยมีทุบตีคนเนี่ยไม่มีแต่ใจมันอยากฆ่าทิ้งอะไรเงี้ยอยากทุบมันอยากต่อยมันอยากกระทืบมันอะไรเงี้ยนะก็เคยเป็นไม่ใช่ไม่มีสมัยที่ล้มลุกคลุกคลานต่อสู้มานะกิเลสก็ไม่ได้ต่างกับพวกเรานี่แหละความต่างกับพวกเราก็คือหลวงพ่อฝึกสมาธิมาแต่เด็กเวลาใจว้าวุ่นหลวงพ่อก็กลับมาหายใจไม่นานก็สงบพอใจสงบแล้วสติปัญญามันก็เกิดมันก็พิจารณาได้ว่าเราทำอะไรผิดอยู่ตรงไหนบางทีนะมันไปทำอะไรผิดมาจะเสียใจพอคิดถึงทีไรก็เสียใจทุกทีเรานึกว่าอย่างนี้ดีนะสำนึกผิดดูไปไม่ใช่หรอกกิเลสมันหลอกเรื่องที่ทำมาอย่างไปด่าคนมานะมันจบไปตั้งนานแล้วยังไปคิดถึงมันพอคิดถึงสัญญามันคิดถึงสังขารมันก็ปรุงเสียใจว่าไม่น่าไปว่าเขาเลยทำให้เขาเสียใจอะไรเงี้ยหลวงพ่อนะแค่ทำให้คนอื่นเสียใจก็เสียใจแล้วนะสมัยก่อนเนี้ยรู้สึกว่าแย่จังเลยไม่ควรเลยไม่ควรทำอย่างนี้เลยตอนหลังมาดูนี่มันกรรมใหม่แล้วกรรมเก่านะมันจบไปแล้วไปว่าเขาก็เกิดวิบากเรียบร้อยแล้วคือเขาเกลียดที่หน้าเรารับกรรมไปแล้วเจอแล้วเขาก็เกลียดเราอะไรได้รับผลของกรรมแต่ใจเราเนี่ยสัญญามันจำเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกมันก็ลงโทษตัวเองซ้ำไปเรื่อยๆคล้ายๆตกนรกยืดเยื้อไปพอรู้ทันนั้นนรกนี้แตกเลยรู้ทันว่าเนี่ยจิตเราหลงอยู่กับสัญญาเก่าๆไอ้ความเศร้าโศกเสียอกเสียใจว่าแหมไม่น่าเลยอะไรเนี่ยก็ดับไปเนี่ยมารยาของกิเลสนะเยอะแยะไปหมดเลยการที่เราคิดถึงว่าเราทำอะไรไม่ดีไว้เนี่ยมันเหมือนเราทบทวนตัวเองเหมือนเป็นการทำกรรมดีใช่ไหมการทบทวนตัวเองเป็นกรรมดีนะแต่พอทบทวนแล้วเกิดกิเลสตามมาเนี่ยเศร้าหมองตามมาแล้วไม่เห็นเนี่ยอันนี้เสียท่ากิเลสแล้วเห็นไหมชั้นเชิงกิเลสมันไม่ใช่ธรรมดานะมันเก่งจริงๆอ่ะหลอกเราอย่างนี้ไม่ได้มันก็หลอกเราอย่างนี้หาเรื่องมาหลอกเราได้ทุกวันนะอันไหนรู้ทันแล้วมันก็หลอกไม่ได้นะมันก็หายไปนานเลยผ่านไปหลายๆเดือนนะเราลืมละไอ้ตัวที่เคยหลอกเราสำเร็จกลับมาหลอกสำเร็จอีกแล้วนะเวียนกลับมาหลอกได้อีกเราก็แหมต่อสู้มากมายเลยนะในที่สุดก็ตัวนี้เคยเจอมาแล้วตอนที่เคยเจอมาแล้วคือตอนที่สู้ชนะมันไปแล้วตัวนี้เคยเจอเนี่ยแต่ครั้งก่อนสู้ด้วยวิธีอย่างนี้ครั้งนี้วิธีอย่างนี้กิเลสตัวเดิมอะเอาวิธีเดิมๆไปใช้ไม่ได้นะเพราะงั้นไม่ต้องไปจำมันหรอกกิเลสมันเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเวลาเราปฏิบัตินะมันต้องเกิดธรรมะสดๆร้อนๆขึ้นมาสู้กันอย่างเคยพุทโธแล้วกิเลสหายนะมาพุทโธอีกไม่หายอาจจะต้องมาหายใจเคยหายใจแล้วหายคราวนี้ไม่หายนะต้องมาเจริญปัญญาอะไรเงี้ยเคยเจริญปัญญาพิจารณาไตรลักษณ์แล้วมันหายคราวนี้ไม่หายอีกแล้วเนี่ยกิเลสนะชั้นเชิงมันเยอะนะมันพัฒนาตัวเร็วกว่าโควิดอะไรนั่นอีกนั้นวัคซีนที่จะใช้ไม่มีสำหรับกิเลสมีแต่หลักของศีลสมาธิปัญญาภาวนาไป
ฝึกฝนตัวเองไปเรียนรู้ไปความฉลาดแหลมคมมันก็มากขึ้นมากขึ้นสุดท้ายมันก็พ้นจากความปรุงแต่งได้เมื่อ4 ปีก่อนใช่ไหมเราทุกข์ร้อนกันแทบเป็นแทบตายเสียใจนะความเสียใจนะมันมีกันทุกคนแหละแต่มันไม่ได้เสียใจอย่างเดียวตอนที่พระเจ้าอยู่หัวสวรรคตมันมีความตกใจด้วยเพราะเราส่วนใหญ่เราก็เกิดมาในแผ่นดินรัชกาลที่ 9อยู่มาตั้ง70 ปีอย่างนี้คุ้นเคยรู้สึกปลอดภัยพอมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเราก็ตกใจกลัวกังวลกลัวความเปลี่ยนแปลงการกลัวความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะเป็นธรรมดากลัวความเปลี่ยนแปลงตอนนั้นหลวงพ่อก็บอกพวกเราว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปความรู้สึกนะความเศร้าโศกผ่านไปลดลงความวิตกกังวลเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนแผ่นดินแล้วแผ่นดินนี้เราก็ยังอยู่กันได้มีชีวิตอยู่ช่วงนี้ยิ่งสงบสุขกันมากเลยนะไม่ค่อยมีความวุ่นวายทางการเมืองสุดท้ายเราก็อยู่กันได้เวลาเราย้อนนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่หัวองค์ก่อนเราก็นึกถึงความดีของท่านคิดแล้วมีความสุขคิดแล้วเกิดความสุขลึกๆไม่ใช่คิดแล้วเสียใจร้องไห้โฮเหมือนแต่ก่อนแล้วความรักในพระเจ้าอยู่หัวองค์ก่อนเราก็ยังอยู่แต่ความเศร้าโศกเสียใจที่ท่านสวรรคตมันไม่เหลืออยู่เหลืออยู่ก็น้อยความวิตกกังวลว่าชีวิตจะต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มันก็ไม่ได้น่าวิตกกังวลเราก็ยังอยู่กันได้เพราะฉะนั้นพวกเราจริงๆไม่ต้องไปกังวลกับความเปลี่ยนแปลงแล้วความเปลี่ยนแปลงมันมีอยู่ตลอดแล้วแต่คนที่ดีคนที่เรารักตายไปนะเขาตายแต่ภายนอกเขาเข้ามาอยู่ในใจเรานะอย่างพ่อแม่เราเพื่อนฝูงเราที่เรารักอะไรเนี่ยเขาตายแรกๆเราก็เสียใจผ่านไปเราก็ไม่เสียใจต่อมานึกถึงเราก็มีความสุขบางทีนั่งยิ้มเลยนึกถึงเพื่อนคนนี้ที่ตายไปแล้วนั่งยิ้มเคยทำความดีมาด้วยกันเคยไปวัดมาด้วยกันเคยอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจเราก็เป็นของไม่ยั่งยืนหรอกอะไรๆก็ไม่ยั่งยืนทั้งหมดทั้งความสุขทั้งความทุกข์ทั้งความดีทั้งความชั่วถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยความเข้มแข็งเวลาเราเผชิญปัญหาชีวิตมากมายบางคนเนี่ยตกงานมาตั้งหลายเดือนแล้วบางคนได้ข่าวมาบริษัทกำลังจะเลิกจ้างแล้วบางทีบริษัทจะเจ๊งแล้วใจใหม่ๆนะก็วิตกกังวลแต่ถ้าเราเป็นนักภาวนาเราก็รู้ชีวิตเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละมันเคยมีความสุขมาตั้งช่วงยาวๆแล้วนะแต่ถ้าเราไม่ประมาทนะช่วงก่อนเรามีรายได้มีอะไรให้เก็บมาไว้นี่เรารู้แล้วว่าจะไม่ได้ทำงานที่เดิมแล้วเราก็ต้องคิดต่อแล้วอย่ามัวแต่กลุ้มใจเสียใจคร่ำครวญถึงอดีตมาคิดต่อว่าเราจะทำมาหากินอะไรต่อไปจะมีช่องทางอะไรคิดให้มันดีๆคิดด้วยใจที่มีสมาธิมีสติคิดมันจะได้ช่องทางดำรงชีวิตต่อไปใครๆมันก็ดำรงชีวิตอยู่ได้หมามันยังอยู่ได้เลยไม่มีคนเลี้ยงมันก็ดำรงชีวิตได้เราก็อยู่ได้นะความยากลำบากอะไรมันผ่านเข้ามามันก็ชั่วครั้งชั่วคราวความสุขมันก็ชั่วคราวแต่ตอนที่มีความสุขเรามักจะเผลอเพลินอย่างตอนมีเงินเดือนหลายแสนนั้นก็ใช้แหลกลานเลยไม่คิดจะเก็บหรอกคิดว่าชีวิตนี้มั่นคงพระพุทธเจ้าก็สอนแล้วมันไม่มั่นคงเราก็ไม่ค่อยจะเชื่อนี่ตอนนี้มันไม่มั่นคงขึ้นมามันทุกข์ขึ้นมา
พุทธเจ้าท่านก็สอนอีกนะทุกข์เพราะว่ายึดอย่าไปยึดมันอดีตมันจบไปแล้วคิดถึงอนาคตวางแผนใหม่ไม่งั้นเราก็ทุกข์อีกนานทุกข์ก็เพราะไม่ทำตามที่พระพุทธเจ้าสอนแล้วช่วงเวลาที่มีความสุขมีความมั่งคั่งร่ำรวยอะไรเงี้ยมีกำลังก็เอาเวลาไปหลงโลกช่วงที่ความทุกข์เข้าถึงตัวก็เอาเวลาไปคร่ำครวญไม่มีเวลาคร่ำครวญมีเวลาตั้งหลักขึ้นมาตั้งสติให้ดีนะแล้วก็คิดพิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาจะสู้ชีวิตต่อไปยังไงดีจะไม่รวยอย่างเก่าก็ไม่เห็นเป็นไรไม่มีชื่อเสียงอย่างเก่าก็ไม่เห็นเป็นไรดำรงชีวิตอยู่อย่างสุจริตแค่นั้นก็ดีถมไปแล้วไม่มีอะไรในโลกนี้ยั่งยืนหรอกรวยพันล้านหมื่นล้านสุดท้ายมันก็ตายไม่เหลือสักบาทเหมือนกับเรานี่แหละไม่ต้องหวั่นไหวกับชีวิตในโลกเข้าใจโลกอยู่กับมันอยู่แบบไม่ถูกมันทำร้ายก็อยู่แบบไม่ทำร้ายโลกอยู่แบบถูกโลกทำร้ายก็คืออยู่แบบไม่เข้าใจความเป็นไตรลักษณ์ของโลกก็บาดเจ็บไปกับโลกเรื่อยๆอยู่แบบทำร้ายโลกก็คืออยู่แบบไม่มีศีลมีธรรมก็ทำร้ายโลกทำเบียดเบียนผู้อื่นเบียดเบียนสัตว์อื่นเบียดเบียนสิ่งแวดล้อมงั้นเราชาวพุทธนะเราก็จะมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตก็ไม่ทุกข์มากเหมือนคนอื่นหรอกวันนี้เทศนึกถึงในหลวงรัชกาลที่9เนาะหลวงพ่อก็เลยเทศให้ฟังท่านสร้างความดีไว้เยอะเราก็คิดถึงท่านก็สร้างความดีตามท่านไปนะเหมือนท่านอยู่ในใจเราเวลาเราจะทำอะไรที่เห็นแก่ตัวนึกถึงท่านท่านไม่เคยเห็นแก่ตัวเลยเหน็ดเหนื่อยยากลำบากไงท่านก็ไม่เห็นแก่ตัวการที่เรานึกถึงท่านนึกถึงคนดีเรียกว่าเทวตานุสติใจก็จะมีสมาธิมีเรี่ยวมีแรงต่อสู้กับความไม่ถูกต้องทั้งหลายต่อไปในชีวิตเรา